พวกเจ้าเป็นใครเข้ามาในนี้ได้อย่างไรทหารแบบนี้ก็คงง่ายที่จะเข้าไปตำหนักพ่อเจ้าไปกันเถอะใครข้าเองราชมนตรีข้ามีเรื่องเร่งด่วนจะเรียนให้ท่านทราบเรื่องของแม่เจ้าโสดายาคุณมนต์กันฟ้าโปรดเปิดประตูให้ข้าด้วยเข้ามานี่เรื่องอะไรแม่เจ้าโสดายาอยากพบท่านเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้นข้าไม่รู้เจ้านางพันปีหลวงสินจันทร์ให้ข้ามาบอกท่านข้าว่าท่านรีบไปดีกว่าหากเป็นเรื่องสำคัญมัวชักช้าเช่นนี้เกรงว่าจะไม่ทันการงั้นท่านช่วยดูแลพ่อเจ้ายศราชแทนข้าด้วยท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะดูแลพ่อเจ้าอย่างดีพ่อเจ้าพ่อเจ้าข้าไล่มนต์บังตาไว้ชั่วคราวคงป้องกันแม่เจ้าและสินจันทร์ให้ล่วงรู้ได้ไม่นานนักหรอกงั้นเรารีบลงมือกันเถอะพ่อเจ้าโปรดหลับตาด้วยเถิดพ่อเจ้าได้ยินข้าไหมหาตัวราชมนตรีให้เจอถ้าไม่เจออย่ากลับมาให้กูเห็นหน้าอีกแพงทองนี่ข้าเป็นอะไรทำไมข้าถึงได้ปวดหัวเยี่ยงนี้ ข้าทำสุดความสามารถแล้ว แต่ดูเหมือนพ่อเจ้ายังไม่หลุดออกจากมนต์สะกดของสินจันทร์เสียทีเดียวแรงอาคมของสินจันทร์รุนแรงกว่าที่ข้าคิดไว้เยอะ หมายความว่าพ่อเจ้าอาจกลับไปอยู่ใต้มนต์สะกดของนางเหมือนเดิมกันหรือ ก็อาจเป็นไปได้
ตอนนี้พ่อเจ้าอยู่ในสภาพนี้ได้ไม่นานนัก ข้าว่าเราควรจะบอกพ่อเจ้าเรื่องพระขันชัย ก่อนที่แม่เจ้าโสดายาและสินจันทร์จะรู้ตัว พ่อเจ้า ตั้งสติแล้วฟังข้า แอป CS3 Plus ดูสดและย้อนหลังฟรีได้ที่แรกดาวน์โหลดเลย ไม่อยากพลาดละครสนุกกด subscribe ไปไว้นะคะ